สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยและพื้นที่แห่งการค้นหาความลับของจิตใจไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าเช่นเคยครับสวัสดีค่ะพี่นนท์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันฟ้าเชื่อว่าน่าจะไปสะกิดใจใครหลายคนเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่มักจะถูกมองว่าเป็นคนเข้าถึงยากหรือหยิ่งเพียงเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ชอบเริ่มบทสนทนาก่อนใช่ครับน้องฟ้าหลายครั้งที่สังคมมักจะกดดันให้เราต้องเป็นคนเฟรนลี่ต้องเป็นคนทักคนอื่นก่อนถึงจะดูเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่ในทางจิตวิทยามันมีมุมที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับคนที่เลือกจะเงียบและไม่เริ่มต้นพูดก่อนไม่ได้แปลว่าเขาเข้าสังคมไม่เป็นนะแต่มันอาจเป็นสัญญาณของบุคลิกภาพที่หาได้ยากและมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึก5บุคลิกหายากของคนที่ไม่อยากเริ่มบทสนทนากันครับฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่นนท์เพราะบางทีฟ้าเองก็เป็นนะเวลาไปงานเลี้ยงหรือเจอคนใหม่ๆใจมันไม่ได้อยากจะเดินเข้าไปทักใครก่อนเลยไม่ใช่ว่าเกลียดเขานะคะแต่มันมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกให้เราหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นพี่นนท์ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วคนแบบเรามีจุดแข็งอะไรซ่อนอยู่ได้เลยครับน้องฟ้ามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยสิ่งที่คนกลุ่มนี้มีเหมือนกันคือการเป็นนักสังเกตการณ์ที่เฉียบคมครับทางจิตวิทยาพบว่าคนที่เลือกจะยังไม่พูดเขาจะใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการสังเกตครับเขาจะมองเห็นภาษากายโทนเสียงหรือแม้แต่ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ของคนในวงสนทนาได้ดีกว่าคนอื่นครับจริงค่ะพี่นนท์พอเราไม่พูดเราจะเห็นหมดเลยว่าใครกำลังประหม่าใครกำลังพยายามโอ้อวดหรือใครที่กำลังอึดอัดอยู่จริงๆนั่นแหละครับคือพลังงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้มีความฉลาดทางอารมณ์สูงมากเพราะพวกเขาไม่ได้แค่ฟังคำพูดครับแต่พวกเขากำลังอ่านสถานการณ์ทั้งหมดการที่คุณไม่เริ่มบทสนทนาก่อนไม่ใช่ความล้มเหลวทางการสื่อสารนะครับแต่มันคือการคัดกรองข้อมูลอย่างละเอียดต่างหากครับโหฟังแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะพี่นนท์แล้วข้อที่2ล่ะคะพี่นนท์บุคลิกหายากอย่างที่2คืออะไรข้อที่2คือการมีโลกส่วนตัวที่เป็นอิสระและทรงพลังครับคนส่วนใหญ่ต้องการเริ่มบทสนทนาเพราะกลัวความเงียบหรือต้องการการยอมรับจากภายนอกแต่คนที่มีบุคลิกหายากกลุ่มนี้เขามีความสุขกับความคิดของตัวเองครับเขาไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจเหมือนกับว่าเรามีห้องลับในหัวใจที่อยู่คนเดียวก็ไม่เหงาใช่ไหมคะถูกต้องครับในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า internal validation หรือการให้คุณค่าจากภายในครับคนกลุ่มนี้จะไม่ยอมแลกพลังงานชีวิตไปกับบทสนทนาที่ว่างเปล่าหรือที่เรียกว่า small talk เพียงเพื่อจะรักษาหน้าทางสังคมถ้าบทสนทนานั้นไม่มีสาระหรือความหมายจริงๆพวกเขาเลือกที่จะอยู่กับตัวเองดีกว่าครับซึ่งนั่นแสดงถึงความมั่นใจในตัวเองที่สูงมากนะครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะคือเราไม่ได้หยิ่งแต่เราแค่เลือกสิ่งที่คู่ควรกับเวลาของเราแล้วข้อที่3ล่ะคะเห็นว่าคนที่ไม่เริ่มทักใครก่อนมักจะมีมาตรฐานความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากด้วยใช่ครับข้อที่3คือความลึกซึ้งในการคัดกรองความสัมพันธ์ครับคนที่ไม่เริ่มทักใครก่อนมักจะมีมาตรฐานความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากงานวิจัยด้านบุคลิกภาพระบุว่าคนกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สูงครับเขาจะไม่เข้าหาใครเพื่อผลประโยชน์หรือเข้าหาแค่ตามมารยาทที่จอมปลอมหมายความว่าถ้าวันหนึ่งเขาเดินเข้ามาทักเราก่อนหรือเราได้เริ่มคุยกันจริงๆแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับเรามากเลยใช่ไหมคะแน่นอนครับถ้าเขาเปิดใจนั่นหมายความว่าเขาผ่านกระบวนการคิดมาแล้วว่าคุณคือคนที่คุ้มค่าที่จะคุยด้วยครับความสัมพันธ์ของคนประเภทนี้อาจจะไม่ได้มีเพื่อนเยอะเป็นร้อยเป็นพันแต่เพื่อนที่มีอยู่คือเพื่อนแท้ที่พร้อมจะตายแทนกันได้เลยครับฟังแล้วรู้สึกว่าความเงียบของเรามันมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่นนท์แล้วข้อที่4ล่ะคะที่บอกว่าคนกลุ่มนี้มีความลับของเรื่องของความกดดันข้อที่4คือความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ด้วยความนิ่งครับในทางจิตวิทยาด้านมืดหรือ Dark Psychology คนที่พูดก่อนมักจะเป็นคนที่เผยไพ่ในมือออกไปก่อนครับแต่คนที่เงียบและไม่เริ่มบทสนทนาคือคนที่กุมอำนาจในสถานการณ์นั้นไว้ครับเพราะคนอื่นจะไม่รู้เลยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่เหมือนเราเป็นผู้คุมเกมที่คอยดูอยู่เงียบๆใช่ไหมคะพี่นนท์ใช่ครับการไม่เริ่มบทสนทนาทำให้คุณดูมีลึกลับและมีอำนาจโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลยครับตัวอย่างง่ายๆในที่ทำงานครับคนที่พูดพล่ามไปเรื่อยๆมักจะถูกมองข้ามแต่คนที่นั่งฟังนิ่งๆแล้วพูดออกมาคำเดียวตอนท้ายที่เป็นใจความสำคัญคนนั้นแหละครับคือคนที่มีอิทธิพลที่สุดในห้องครับจริงที่สุดค่ะพี่นนท์เพื่อนที่นิ่งๆมักจะพูดอะไรที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดฟังเสมอเลยแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่นนท์ข้อที่5คืออะไรคะข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากครับคือการเข้าใจในสัจธรรมของเวลาครับ
คนกลุ่มนี้ตระหนักดีว่าพลังงานมีจำกัดครับเขาจะไม่ใช้พลังงานไปกับการสร้างภาพลักษณ์ที่สวยหรูเขาเก็บพลังงานนั้นไว้ใช้กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จริงๆหรือคนที่เขารักจริงๆเท่านั้นครับ ฟังดูเหมือนเรากำลังปกป้องทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดซึ่งก็คือเวลาและพลังงานของเราเอง ใช่ครับงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าคนที่เก็บตัวและไม่เริ่มบทสนทนาพร่ำเพรื่อมักจะมีความสำเร็จในงานที่ต้องใช้สมาธิสูงมากครับเพราะเขามีความสามารถในการ deep work หรือการทำงานในระดับลึกได้ดีกว่าคนอื่นครับการที่คุณไม่ทับใครก่อนไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีน้ำใจนะครับแต่มันหมายความว่าคุณกำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญกว่าการพูดเรื่องลมฟ้าอากาศกับคนแปลกหน้าครับวันนี้ฟ้าได้แง่คิดเยอะมากเลยค่ะพี่นนท์จากที่เคยรู้สึกผิดเวลาไปงานสังคมแล้วนั่งเงียบๆตอนนี้ฟ้ารู้แล้วว่านั่นคือสัญชาตญาณของการเป็นนักสังเกตเป็นคนที่มีความมั่นคงจากภายในและเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงค่ะดีใจที่น้องฟ้ารู้สึกแบบนั้นนะครับและผมอยากบอกคุณผู้ฟังทุกคนที่กำลังฟังอยู่ด้วยว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากเริ่มบทสนทนาก่อนอย่าเพิ่งตัดสินตัวเองนะครับว่าเราแปลกหรือเราไม่เก่งนะความนิ่งของคุณคือความงดงามความเงียบของคุณคือพลังและการที่คุณเลือกที่จะสื่อสารเฉพาะสิ่งที่สำคัญมันคือความจริงใจที่หาได้ยากในโลกปัจจุบันครับใช่ค่ะจงภูมิใจในความเป็นตัวเองนะคะเพราะในโลกที่ทุกคนพยายามจะส่งเสียงให้ดังที่สุดคนที่รู้จักใช้ความเงียบอย่างมีคุณภาพนี่แหละค่ะคือคนที่น่าค้นหาและมีเสน่ห์ที่สุดก่อนจะจากกันไปในวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าบทสนทนานี้มีประโยชน์และอยากจะเข้าใจลึกถึงเบื้องหลังพฤติกรรมมนุษย์และจิตวิทยาที่เข้มข้นแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดอินไซต์ดีๆที่เราจะเอามาเสิร์ฟให้ถึงที่แล้วใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับความเงียบของตัวเองยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะฟ้ากับพี่นนท์จะรออ่านนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมและน้องฟ้าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ